ประธานรัฐสภาและประธานสภาผู้แทนราษฎรขอถวายคำสัตย์ปฏิญาณต่อใต้ฝ่าองค์พระผู้พระบาทว่าข้าพระพุทธเจ้าจะปกป้องเพิดทูลและรักษาไว้และรักษาไว้ซึ่งพระบรมเดชานุภาพแห่งพระมหากษัตริย์เจ้าจะไม่ยอมให้ผู้ใดดูหมิ่นจาบจ้วงล่วงละเมิดสถาบันพระมหากษัตริย์อันเป็นที่รักยิ่งโดยเด็ดขาดข้าพระพุทธเจ้าจะจงรักภักดีต่อใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทจนชีวิตจะหาไม่ข้าพระพุทธเจ้าจะยึดถือไว้ซึ่งศีลธรรมของศาสนาและรักษาไว้ซึ่งการปกครองระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขด้วยกล้าวด้วยกระหม่อมขอเดชะดมโพดมใส่ของพวกเรา